แม่เล่าให้ผมฟังว่ามีอยู่สมัยหนึ่งในหมู่บ้านข้างเคียงมีผีปอบอาละวาดหนักสิงคนโน้นคนนี้คนที่ถูกสิงไม่เกิน3 วันก็จะตายกันไปเกือบทุกรายถ้าเอาหมอผีมาไล่ถ้าผีปอบสู้ไม่ได้ผีปอบก็จะเอ่ยปากว่าเป็นผีปอบของยายเมียนแล้วออกไปทุกครั้งยายเมียนแกเป็นหญิงแก่อายุประมาณ70 ปีแต่แกแข็งแรงอยู่คนเดียวไม่มีลูกผัวบ้านแกปลูกเป็นเพิงหลังเล็กๆมีชานยื่นออกมาแค่นั่งได้คน2 คนเท่านั้นครับและในบ้านก็พอซุกหัวนอนคนเดียวได้ไม่ลำบากมากแต่พอผีปอบออกปากว่าเป็นแกชาวบ้านก็มีคบค้าสมาคมด้วยแต่ก่อนพอเอาผักที่ปลูกไว้และผักป่าไปแลกข้าวปลาอาหารชาวบ้านก็จะเอื้อเฟื้อจุนเจือตลอดมาแต่ตอนนี้เริ่มลำบากไม่มีข้าวจะกินไปแลกใครก็ไม่มีใครยอมให้เพราะคิดว่าแกเป็นปอบกลัวจะไปเข้าลูกหลานของตนอยู่มาวันหนึ่งผีปอบได้เข้าลูกสาวของผู้ใหญ่บ้านเอาหมอผีมาไล่หลายคนแต่ก็สู้ผีปอบตัวนี้ไม่ได้แถมมันยังเอ่ยปากว่ายายเมียนให้กินตับไตไส้พุงให้หมดเพราะไม่ยอมให้แกแลกข้าวแลกน้ำหมอเวทมาแล้วชาวบ้านคนหนึ่งพูดขึ้นหมอเวทคือหมอผีต่างหมู่บ้านครับเขามีวิชาอาคมเข้มขลังที่สุดพอแกขึ้นมาถึงบนบ้านก็เห็นเด็กสาวหน้าตาจิ้มลิ้มนั่งตาเหลือบมองมาทางแกพร้อมหัวเราะเยาะในลำคอมึงเป็นใครวะหมอเวทถามกูคือปอบของยายเมียนทำยังไงมึงถึงจะออกจากเด็กคนนี้กูไม่ออกยายเมียนสั่งไม่ให้กูออกกูจะกินมันให้หมดทั้งไส้พุงพรุ่งนี้อีนี่ตายแน่พูดจบมันก็หัวเราะอย่างพอใจหมอเวทล้วงหยิบข้าวสารเสกออกมาจากย่ามบริกรรมคาถาหว่านไปทั่วตัวของเด็กสาวผีเข้าทันทีเด็กสาวผีปอบเข้าร้องโหยหวนดิ้นทุรนทุรายไปมาหมอผีก็เสกข้าวสารหว่านใส่อีกครั้งแต่ครั้งนี้เด็กสาวที่นอนดิ้นอยู่ก็ลุกพรวดขึ้นมาเอามือบีบคอหมอผีแน่นแล้วยกลอยขึ้นจากพื้นเกินกว่าแรงของสาวน้อยจะทำได้ชาวบ้านกรูกันเข้าไปช่วยแต่ก็ต้องโดนเหวี่ยงโดนตบกระเด็นหงายออกไปไม่เป็นท่าหมอเวทพยายามแกะมือที่บีบคอตัวเองออกแต่มันไม่เป็นผลมันทั้งแข็งแรงและมีพลังก่อนที่หมอเวทจะสิ้นใจตายไปก็มีเสียงหนึ่งดังขึ้นหน้าบันไดบ้านผีปอบจันไรกล้าเอ่ยชื่อกูไปทั่วจนกูจะไม่มีข้าวกินอยู่แล้วแบบมึงต้องเจอกูทุกคนหันหน้าไปมองก็เห็นยายเมียนหิ้วตะกร้าใบเล็กที่ใส่ชานหมากของแกเดินขึ้นมาบนบ้านแล้วก็เดินไปที่ร่างของหมอเวทที่กำลังจะขาดใจตายพอเข้าไปได้ระยะ
แกก็หยิบเอาใบพลูในตะกร้าหมากของแกแปะเข้าที่หน้าของเด็กสาวผีเข้าอย่างรวดเร็วมันผงะหงายหลังลงไปนอนดิ้นอยู่กับพื้นทันทีร่างหมอเวทหล่นตุบลงพื้นลงไปนอนอย่างคนสิ้นเรี่ยวแรงยายเมียนหยิบเอาใบพลูขึ้นมาอีกใบแล้วตบซ้ำลงไปยังหน้าผากของเด็กสาวผีเข้าแต่คราวนี้นานและแกก็กำใบพลูให้เข้ามาอยู่ในกำมือของแกแล้วก็พูดเบาๆให้คนอื่นไม่ได้ยินว่าอ้างชื่อกูดีนักไปเป็นทาสกูซะเถอะแล้วแกก็เดินลงเรือนหายไปทางบ้านของแกเลยครับผู้ใหญ่บ้านและชาวบ้านรีบวิ่งเข้าไปดูลูกสาวตัวเองที่โดนผีเข้าปรากฏว่านอนนิ่งเหมือนนอนหลับพอเขย่าตัวปลุกได้ไม่นานก็ตื่นขึ้นมาทำหน้าตาเหรอหรามองคนโน้นทีคนนี้ทีและหายเป็นปกติในเวลาไม่นานส่วนหมอผีเวทก็ไม่ได้เป็นอะไรมากแค่ปวดตามรอบคอที่โดนบีบชาวบ้านเริ่มพูดถึงยายเมียนและจะพากันไปขอโทษพร้อมเอาข้าวปลาอาหารไปให้ยายเมียนเพื่อเป็นการตอบแทนที่แกช่วยเหลือแต่เมื่อทุกคนไปถึงกระท่อมของแกก็ตะโกนเรียกแต่เงียบไม่มีเสียงตอบเลยพากันเดินเข้าไปในบ้านสิ่งที่ทุกคนพบคือสภาพของบ้านที่เห็นมีแต่หยากหญ้าเต็มไปหมดพื้นบ้านผุพังจนเดินขึ้นไปไม่ได้ประตูบ้านพังพับไปข้างในเป็นสภาพที่เหมือนไม่มีใครอยู่มาเป็นปีเลยทีเดียวครับเตาไฟที่มองเห็นไม่มีการก่อไฟเลยเป็นเวลานานทุกคนมองหน้ากันด้วยความงงแล้วที่พวกเราเห็นยายเมียนหุงข้าวปลาอาหารอยู่บนเรือนมาเป็นเวลาช้านานมันคืออะไรกันผู้ใหญ่บ้านพูดขึ้นทุกคนมองหน้ากันไปมาแล้วเดินกลับเข้าหมู่บ้านไปด้วยความสงสัยคิดไม่ตกตลอดทางครับท่านเคยเจอเรื่องราวแบบนี้ไหมครับถ้าเคยแชร์กันได้นะครับคลิปหน้าผมจะนำเรื่องดีๆมาเล่าให้ฟังอีกนะครับร่วมให้กำลังใจช่องไทยสารแนกดติดตามที่นี่ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ